เราก็เลยทำเป็นต้องอัดค้านไม่อยากให้น้องติดคุกแต่น้องแล้วน้องต้องรับผิดชอบ หลังจากที่เหล่านักวิชาการและนักเคลื่อนไหว3 นิ้วอย่างส.ศิวลักษณ์นายอธิกิจแสวงสุขหรือใบตองแห้งสื่ออิสระดร.ชาญวิทย์เกษตรศิรินายสุชาติสวัสดิ์ศรีอดีตศิลปินแห่งชาตินางทิชานันนครหรือป้ามนสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และจุฬารวมถึงกลุ่มพระภิกษุและสมณะดาวดินปัทวัตโตอดีตนักบวชสันติอโศกได้เข้ายื่นคำร้องขอศาลไม่อนุญาตให้ฝากขังตะวันและแฟรงค์ต่อเป็นครั้งที่ 4 และวันนี้เองศาลก็ได้นัดไต่สวนทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไม่ให้เบิกตัวผู้ต้องหาทั้งสองมาศาลแม้ก่อนหน้านี้ทนายความและแฟรงค์ได้ยื่นคำร้องขอใช้สิทธิตามกฎหมายฟังการไต่สวนคำร้องขอฝากขังด้วยตัวเองส่วนตะวันไม่ได้ร่วมฟังการไต่สวนเนื่องจากไม่สามารถต่อระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ได้ทั้งนี้ศาลอาญามีคำสั่งอนุญาตฝากขังตะวันและแฟรงค์ต่อเป็นครั้งที่ 4 อีก 12 วันโดยระบุว่ามีเหตุจำเป็นเนื่องจากคดียังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานผู้ร้องยังต้องรอผลตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับภาพวิดีโอจากกล้องหน้ารถของประชาชนว่ามีการตัดต่อหรือไม่จนถึงวันนี้ตะวันและแฟรงค์ถูกคุมขังระหว่างสอบสวนมาแล้ว 36 วันโดยศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวทั้งสองอดน้ำอดอาหารประท้วงรวมเวลา 36 วันหรือกว่า 1 เดือนแล้วโดยแพทย์ประเมินว่าตะวันเสี่ยงที่จะช็อกหรือหมดสติได้ตลอดเวลาส่วนแฟรงค์ติดเชื้อในลำไส้ขณะเดียวกันที่ศาลอาญารัชดานายกฤษณพงศ์เกียรติศักดิ์หรืออาจารย์กบผู้ดำเนินรายการฟ้าทลายโจรนายทรงชัยเนียมหอมประธานกลุ่มประชาพักพิทักษ์สถาบันหรือพปส.พร้อมด้วยตัวแทนกลุ่มสปปส.เดินทางไปยังศาลอาญารัชดาเพื่อร่วมกันยื่นหนังสือคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวตะวันและแฟรงค์2ผู้ต้องหาคดีความมั่นคงของรัฐตามมาตรา 116 เนื่องจากกระทำความผิดซ้ำซากสร้างความแตกแยกให้สังคมและร่วมฟังการไต่สวนด้วยนายทรงชัยกล่าวว่านายประกันผู้ต้องหาทั้งสองไม่สามารถอบรมหรือดูแลได้เราจำเป็นต้องยื่นคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสองต้องรับผิดในสิ่งที่กระทำลงไปทั้งนี้อาหารในเรือนจำมีให้ทานครบทั้ง3 มื้อหากจะอดให้ตายเสียสิทธิ์ก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าไม่อยากตายก็กินข้าวแค่นั้นก็จบด้านนายกฤษณพงศ์หรืออาจารย์กบกล่าวว่าศาลท่านเคยเมตตาปล่อยตัวออกมาแล้วแต่ผู้ต้องหากลับกระทำซ้ำเหมือนปี 66 หากครั้งนี้อดอาหารประท้วงเพื่อให้ศาลอนุญาตปล่อยตัวแล้วทำผิดเงื่อนไขเช่นเดิมใครจะรับผิดชอบหากครั้งนั้นศาลไม่ปล่อยตัวก็จะไม่มีเหตุคุกคามขบวนเสด็จจนลามไปก่อเรื่องที่พารากอนหรือไม่ก็อาจจะเกิดขึ้นที่เยาวราชก็เป็นได้สิ่งเหล่านี้ผู้ที่พิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงและผู้รับกรรมนั้นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์อดแล้วเนี่ยตกลงถ้าปล่อยมาแล้วมาทำกิจการดีซึ่งอีกเงื่อนไขเช่นเดิมอีกใครจะรับผิดชอบง่ายๆนะฮะอย่างคราวนี้ที่ออกมาไม่ได้ในเรื่องของการคุกคามขบวนเสด็จเนี่ยถ้าศาลไม่ปล่อยตัวชั่วคราวจากการดีก็ไม่เกิดในเรื่องของการคุกคามผมใช้คำว่าคุกคามขบวนเสด็จไม่เกิดเรื่องที่พารากอนใช่แล้วก็หรือถ้าพารากอนไม่เกิดเนี่ยอาจจะไปเกิดเรื่องที่เยาวราชซึ่งใหญ่กว่านั้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมถามว่าคนที่พิจารณาให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยเขารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงเพราะว่ามันมีความแตกแยกในสังคมข่าวมันก็เกิดขึ้นไปแล้วทั้งเท็จทั้งจริงและผู้ที่รับกรรมนั้นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ครับส่วนตัวแทนกลุ่มสปปส.กล่าวเสริมด้วยว่าบุคคลทั้งสองอดอาหารประท้วงนั้นจริงหรือไม่หรืออดเพื่อให้ได้สิทธิประกันตัวออกมาแล้วก่อเหตุซ้ำซึ่งตอนทำไม่คิดแต่พอได้รับผลกระทบจากสิ่งที่ทำกลับจะมาเรียกร้องอย่างนี้มันไม่ใช่และในฐานะที่เราเกี่ยวข้องโดยตรงเป็นผู้แจ้งความดำเนินคดีมาตรา 112 กับตะวันร่วมกับพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันกรณีทำโพขบวนเสด็จแล้วไปป่วนวังสาปทุมเพราะฉะนั้นทั้ง2คดีในมาตรา 112 ของตะวันเราขอคัดค้านการประกันตัวทั้งนี้หลังจากแถลงข่าวนายทรงชัยก็ได้เข้าไปในอาคารศาลอาญาพร้อมกับทีมงานเพื่อยื่นหนังสือคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวพร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่ส่งให้ถึงมืออธิบดีศาลอาญาโดยนายทรงชัยและทีมงานตั้งใจจะเข้าไปแถลงต่อศาลอีกชั้นแต่เนื่องจากสายน้ำนพสินและพวกกว่า50 คนนั่งอยู่ในห้องไต่สวนจนล้นออกมาด้านนอกตำรวจศาลจึงไม่สามารถจัดหาที่นั่งให้เข้าร่วมแถลงได้จึงได้ทำแต่ยืนสังเกตการเท่านั้นก่อนเดินทางกลับ
นายทรงชัยบอกว่าก็ถือว่าได้ทำหน้าที่อย่างถึงที่สุดแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันลงชื่อยื่นคัดค้านการประกันตัว2ผู้ต้องหาในครั้งนี้และยังคงเปิดให้ลงชื่ออยู่เรื่อยๆไม่มีการปิดระบบโดยเราจะนำข้อมูลทั้งหมดไปประกอบยื่นคัดค้านในครั้งต่อไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ